ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็ก350แรงแบบพ่นไฟบัตเตอร์ฟลายนะครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่ครับพ่นไฟนี่ครับใช้งานได้ปกติสมบูรณ์พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับนี่ครับกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับถ่ายคลิปแจ้งนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบตะเกียงเจ้าพายุขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ